0 เริ่ม อ้าวเย้ เย้ เย้สวัสดีทุกคนเลยปรบมือวันนี้ฝากของแพงนะข้อนี้แพงมากเลยแล้วเนี่ยเด็กรอบสดก็เป็น Data ของแพงให้เลยนะคุณรู้ไหมคำว่าเวียนว่ายตายเกิดอ่ะจริงๆแล้วก็คือการเวียนว่ายอยู่ในอารมณ์ที่ไม่ฟินไม่ชอบแล้วก็เศร้าเสียใจกังวล หรือว่าสงสัยหรือว่าใดๆก็ตามที่เป็นอารมณ์ที่ทำให้คุณไม่มีพลังนั่นแหละนี่แหละคือเวียนว่ายตายเกิดของแท้เนาะถ้าคุณอยากไปเกิดใหม่จริงๆไปฟังได้ในคลาสเกิดใหม่อมตะนะหรือว่าเป็นคลาสเกิดใหม่ไปสารก็ได้เนาะคุณก็คือจะไม่อยู่ในวังวนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าแปลว่าอะไรเจอเรื่องเดิมๆเจอเหตุการณ์เดิมๆผู้คนมาพูดแบบเดิมอีกแล้วชัดอะไรวะก็ได้ผ่านไม่ได้เจออีกแล้วแบบเดิมๆนะนี่แหละเขาเรียกว่าวางวนนะลูกนะก็คือการเป็นใบไทยเกิดของแท้เนาะแต่ถ้าอยากไปสวรรค์ชั้นไพศาลเนี่ยก็ต้องฝึกฝนตัวเองให้อยู่ในพื้นที่ด้านบนพื้นที่สว่างกระจ่างเพราะเวลาคุณกระจ่างเนี่ยอยู่ข้างบนได้ง่ายมากอยู่ในพื้นที่ปีสุขเบิกบานล้านลาแฮปปี้ฟินกระจ่างสว่างมีพลังจริงไหม จริง ชอบไหม ชอบ มีพลังหรือไร้พลัง มีพลัง มีพลังเอาไปเลย เย้ ก็ฝากมาท่านนี้แล้วรักทุกคนเลยใครอยากไปลงท้ายเกิดใหม่ไปศาลเนาะฟังทีเดียวก็คือเกิดใหม่ไปศาลเลยวันนี้ให้ CF จาก10,000 กว่าบาทวันนี้เหลือ 1,220 คืนวันนี้เท่านั้นนะเกิดใหม่อมตะจาก13,000วันนี้ให้โปรท้าย 9,990ไอ้ชื่อคือวันนี้เย้ปุ๊บให้เฉพาะคนที่พิมพ์ CF ในคลิปนี้เท่านั้นใต้คลิปนี้เท่านั้นนะใครไม่ได้พิมพ์อดนะจ๊ะพร้อมยังเด็กๆ พร้อม แล้วขอเสียงดังกว่านี้หน่อย พร้อมแล้ว เอาไหนใครมาก่อนดิตึง ต้องกระท ใครยี่ของแบงเมื่อกี้ เอานางฟ้ารุ่นพี่อะใครที่ CF มางานวันเกิดก่อนอะ คนกลางคนกลาง มาเลย วันนี้เขามาในชุดกิโมโน กิมจิดูชุดทำไมเราต้อง ทำไมต้อง เหมือน บอก เหมือนวิ่งกระสอบมา ผ้าแบบนี้เนี่ย ปิด ถามตัวเอง อ้าวไหนเด็กๆถามหน่อยสิเป็นยังไงฟินเป็นพิธีกร มา เอ เอโดนางฟ้ากระท้อนนะคะ ก็ต้องบอกว่านางฟ้ากระท้อนเนี่ยเป็นคนที่มารอบสดเรียบร้อยแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งเนาะแต่ว่าเป็นงานวันเกิดของครูพลอยนะคะ เมื่อครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ครั้งนั้นก็ฟินมากเพราะว่าอะไร CF บัตร16,000แต่ว่าได้ของขวัญมูลค่า 60,000 โอ้โหสุดควีนแล้วมากไปกว่านั้นก็คือล่าสุดก็คือเขามาอวดในเรื่องของความสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเป็นสามีสั่งได้นะคะ หลังจากกลับมาจากงานนะคะ แล้วทุกอย่างความสัมพันธ์ก็ดีทั้งหมดเลยนะคะสำหรับวันนี้ได้มาบรรยากาศรอบสมาธิจูนซอสกับเลิฟซีรีส์เป็นไงบ้างคะอยากให้แชร์โมเมนต์ควินๆหน่อย ฟินนะคะก็คือรู้สึกดีอ่ะเรามาในพื้นที่แบบเนี้ยก็คือมีแต่ความเอนจอยมีแต่ความสุขมีแต่ความเบิกบานล้านลาเป็นพื้นที่ที่เราแบบปักหมุดไว้แล้วมันได้เร็วกว่าที่เราคิดอ่ะ อืม จริงก็เลยรู้สึกว่าอิ่มเต็มอืม แล้วเป็นไงบ้างคะวันนี้ได้ นี่ เวิร์ก เขา ช็อ ล ป งรอบสดสมาธิจูนซอสนี่ หมายถึงว่าลงออนไลน์ก่อนเนอะ ใช่ แล้วทีนี้มาลงรอบสดเป็นไง ก็แก้แบบ ไพศาล เออ ที่นั่งซิทอัพมานานโดย ท่าทางก็คือเปลี่ยนใหม่หมดเลย จูนซอสเข้าไป มันก็เข้มขึ้นเรา ซอส ได้ อั มา พเลย ทำจริงครูปรับให้ ลูกมันเลย จริง สู่ขิดเลยใช่ไหม ใช่ ให้น้องบรรยายหน่อยให้น้องบรรยาย ไม่แล้วประเด็นคือล่าสุดเนี่ยก็คือเราค้นพบวิธีการใหม่แล้วนะคะว่า เอ๊ะทำไมมันถึงยังไม่ได้เอ๊ะติดตรงนั้นติดตรงนี้เอ๊ะมันเป็นที่ชุดหรือเปล่าเอาเปลี่ยนชุด ตอนนี้คือชุดก็อาจสบายขึ้นไม่ตึงแล้วใช่ไหมคะหรือว่าเอ๊ะมันเป็นที่หมอนเปลี่ยนหมอนโซฟาหรือเปล่าเปลี่ยนโซฟาหาท่าสรุปทุกคนรู้ไหมคะถ้าใครอยากรู้คำตอบนะคะแชร์ไปรัวๆนะคะเพราะว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ยก็จะอยู่ในบริเวณละแวกนี้เลยนะก็คือหมอนนี่ ไม่ไปไหนไกลเอา Amazing มากมันไปได้ยังไงนะมีหมอน1 ใบที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือทำให้จูนซ้อนได้เลยนะคะสุดปัง แล้วอยู่บ้านเราก็มีอยู่แล้วนะ อัน ใช่ สีขาว ก็ใช้ อันนั้น ตลอด ก็ได้ใช้จริง แล้วเป็นไงบ้างคะสมาธิจูนซ้อนกับสมาธิเวอร์ชั่นปกติเนี่ยความต่างที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยของพี่กระถอนเลย เราไม่เสียเวลาตรงประเด็น คือแบบ แก่น ถ้าจะมาจูนซอสก็คือท่อตรงก็คือต้องสมาธิจูนซอส ถูกต้อง ใช่ ไพศาลที่สุด ใช่ เพราะว่าถ้าจูนผิดรูก็คือไปไหนก็ ก็ ไม่รู้ เสียเวลา เสียเวลา ใช่ มันก็อาจจะเอนจอยไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็ได้รับประสบการณ์อีกแบบหนึ่งซึ่งมันก็ดีแหละ แต่ก็ถ้าอยาก
ประหยัดเวลาแล้วแบบ จริง ไป ไม่อ้อมไม่ฟ้องไม่ต้องไปลอง ใช่ เดี๋ยวซ้ายทีขวาทีมาทางตรงเลย พอทางตรงปุ๊บก็คือผลลัพธ์เห็นชัดเจนคาหน้าคาตา ฟังอะไรก็เข้าถึง จริง ผลลัพธ์ ฟั อย่าง ปัญ แร ญาก เล ก็ ย ได้ นะ ยินเก็บได้ละเอียดขึ้น สุดปัง เป็นผลสืบเนื่องต้องบอกแบบนี้ว่าอย่างแรกเลยผลประโยชน์อย่างแรกเลยที่คุณจะสามารถดูได้อย่างชัดเจนนะว่า ใช่ สมาธิจูนซอสจริง ๆ มันเป็นยังไงก็คือ หลังจากออกสมาธิปุ๊บคุณฟินเลย เอ้าพี่อ่ะ เอามาเบียด อะไรวะเนี่ย ครูนั่งทับ เอ เสื้ อ ครูมาสู่คิดครูซะแล้ว อย่างเงี้ยโอเคเห็นพี่กระท้อนไหมคะเห็น นี่มันอะไรเนี่ย อุ่นไม่ได้หนักเลยนะ ใช่ เบา เรา ตัวเบาเหมือนนุ่นอะ เรา ทุกคนตัวเล็กอะตัวเล็ก เบาหวิวอ่ะ สิ่งแรกเลยนะต้องบอกว่าเห็นได้อย่างชัดเจนคือแต่ละคนเนี่ยจริงๆตั้งแต่ระหว่างทำสมาธิแล้วคือหน้าปรีหน้าเปลี่ยน บางคนก็คือร้องไห้ไปติดสุกน้ำตาไหลเจอซอสกันเลยองค์ลงกันตรงนั้นเลยนะแล้วพอหลังจากสมาธิก็คือรู้เลยว่าโอ้โหมิติเปิดไปอีก หลังจากนี้ ต้องเรียกได้ว่าพอมาเวิร์กช็อปคลาสสมาธิรอบเดียว แล้วทำเป็นปุ๊บเอาไปใช้ได้ทั้งชีวิต ใช่ ไม่มีอะไรจะคุ้มไปกว่านี้อีกแล้ว อืม คุ้มที่สุดแล้วนะคะ ถึงบอกว่าทำไมถึงต้องมาเรียนสดมาเน้นย้ำที่สุดเลยนะคะแล้วถ้ามีรอบหน้าอีกมาอีกไหมคะปักลงไหม ปักธง โอ้ เอ๊ แป้งมือก่อน ะ เอ๊ะเอาแป้งมือปุ๊บ เอ้ย ไปซ้ายไปซ้าย เอ้ย อ่ะอยากฝากของแพงอะไรให้กับเด็กๆ ที่ตอนนี้ยังไม่นอนบ้างคะแล้วก็ติดตามเพจตอนนี้นะคะว่า ตอนนี้ ไพศาลขนาดไหน ถ้ายังไม่นอนก็สุดยอดเลยนะ หรือว่าใครมาย้อนนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนก็ไปหาซอสตัวเองให้เจอเนาะ อืม ถ้าเจอซอสตัวเองก็คือแบบเขาก็จะนำพาไปแต่ในทางเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ทางที่ดีที่ใช่ที่ฟินอย่างที่คุณครูบอกอยู่แล้วอะค่ะมันก็จะไปไพศาลยิ่งขึ้นไป เย้ อ่ะมาพิมพ์กันรัวกันเข้ามาว่าเมื่อเจอซอสคุณก็จะเจริญรุ่ง เรื่องไปไป สา เอาทีนี้เรียกเด็กๆมาหน่อยถ่ายรูปกันหน่อยเรื่องนี้ข้างหลัง ไม่ เรา ใช่ ใช่ นางฟ้ากระท้อนนะคะ แต่ว่ามีนางฟ้าสาวสวยมาอีกนะคะ นางฟ้าพิงค์แล้วก็นางฟ้าจูนนะคะ ตอนนี้คือสู่ผิดกันไปแล้วปลด ไหนบอกเขาหน่อยดิฟินไหมฟินไหนเล่าให้เขาฟังสิมันเป็นยังไง อ่ะเด็กใหม่ที่สุดนะคะ ก็มาเพิ่งเป็นครั้งแรกที่ได้มานะคะ ก็รู้สึกว่าได้ไวบ์แบบพลังงานดีมากๆเลย แล้วก็อินแบบไม่รู้ตัวเลยว่าจริงๆตัวเองแบบเป็นอะไรแล้วจน โอ้โห มาคอนเฟิร์ม เกิดใหม่ ก็แบบเหมือนได้เกิดใหม่ แล้วก็รู้สึกฟินมาก แล้วก็แบบจ่ายเงินมาเรียนคอร์สสดเนาะแต่เหมือนมา private คอร์ส โอ้โห แต่ว่า จริง ใช่ เพราะว่าคุณครูแบบน่ารักมากแบบ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ดังลูกชอบเปล่า จบละ สายแบลใหม่เนี่ยตบมืออยากเอาเป็นกล้องหน้าไหมมันหมุนได้มาแล้วจะได้เห็นหน้าตัวเองกัน ได้เลย เดี๋ยวสวิตช์ให้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวปรับเป็นกล้องหน้าซะหน่อย ชอบกันเลยไม่ไหวหอมไหมหอมไหม แต่อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ใช่แล้วล่ะ อะไรนะพี่มันเท่อะ เอาใช่ก่อนวาเลนไทน์เลยเนี่ย ได้ดอกไม้จากซอสฟินสุด ทุกวันเลยหอม พอเห็นไหมคะ อันนี้เห็นกันไหม เชื่อ เอ เอ๊ ะอ้าวเป็นไงชอบไหม ชอบ โอ้ยดูสวยอ่ะ มีผีเสื้อ มีอะไรเต็มเลย ชอบไหมชอบไหมสนุกไหม ซาโน เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว กิน เย้ เอาเต้นคนเดียวได้ด้วยนะเพลงนี้ ก็เป็นคนเดียว แน่นเลยนะแน่นเลยนะเรา โอ้โหกำลังดี
มันเลย เพลงของน่ารักอ่ะ เขาบอกเป็นเพลงเหมือนเพลงเด็ก ไอ้ย่าโอ้โหดูเพลงดิ ครบไม่ครบ ลูกไปกด ลูกไปดูสิลูกไปหมุนดิ ไม่ต้องถอยออกมา จริงๆครูว่าทีละคู่ก็ดี ที่จะยืดแบบ แต่กล้องหลังก็จะชัดเจนแต่ว่ากล้องหน้าก็ได้ อ๋ออยากได้กล้องหลัง หันกล้องหลังก็ได้ พอหันกล้องหลังมันจะเนี้ย มันไม่รู้จะยังไง มันจูนยากนิดนึง ก็ได้ ข้างหน้าได้ อ่ะ เอาข้างหน้ามาใกล้ๆครูเลยนี่ เห็นชัดๆเลย อย่างนี้ดีกว่าไหม เอา จัดไป ตรงก เอ ลาง เอาเว้ยบอกเสียงหน่อยนั่นคือเสียงปลุกพลังหน่อย ขอเสียงนั่นแหละ แต่ว่าก็คือไปกันไหนกันแล้วไม่รู้ตอนนี้อ๋อนี่ ใครอยากได้หนังสือเสียงปลุกพลังเลื่อน ไอ้ยา แล้วก็จิ้มได้เลย โอ้โห ไหนคะไหน โอ้โห ปลุกพลังอยู่ไหน นี่ นี่ นี่เขาไม่ทายเนี่ยปรบมือ โอ้ยเพลงอ่ะ หนึ่งต่อให้ได้เข้าเลย สุดยอด ฟินไหมไหนรู้สึกยังไงไหนเล่าสิถึงไหนแล้วใครถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว เมื่อกี้ถึงพี่พิงแล้ว เป็นไงเจ้าพิงค์ลูกฟินเป้าด่ะ ได้โคชชิ่ง ได้แบบ อ่า private coaching ฟรีเฉยเลย หน้าแทงเขาวันนี้โดนไปหลายดอก ใช่ค่ะ แล้วก็แบบรู้สึกขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจมาลงคอร์สนี้แฮปปี้แล้วก็เหมือนเรียนฟรีอะวันเนี้ย จริง จริง แล้วก็ได้ลงคอร์สต่อไปเรียบร้อยแล้วด้วยอัปเกรดเรียบร้อย โอ้โหสุดยอด ก็อยากให้ทุกคนมานะคะ เดี๋ยวเขายังพูดไม่จบเลยใครรีบครูมาต่อค่ะ อืม เย้ ก็อยากให้ใครที่แบบตัดสินใจอยู่ก็ลงเลยมาเรียนที่เรียนสดดีกว่า เพราะว่าคุณครูจะแบบจัดท่าให้แล้วก็มีอะไรไม่เข้าใจถามได้เลยทันที จริง ดีกว่าไปแบบคิดเองงมเองก็ต้องใช้เวลาลองผิดลองถูกอีก ใช่ โอ้โห แล้วหัวอันนี้ก็คือไวนะ ของพี่พิงก็คือไวมากแบบว่า เมื่อวานก็ปักเข้มนะ บอกว่าเพิ่งลงใช่ไหมคะ ใช่ เพิ่ง ค่ะ ลงแล้วก็แบบว่าอะไรนะ คือแบบแล้วก็ลองฟังแล้วก็เอาคีย์มาใช้เลยแล้ววันนี้ก็คือแบบว่าโอ้โหนั่งท่าเป๊ะมากแล้วก็บอกคีย์แพงในนั้นด้วยอะแล้วก็โอ้โหจะรู้สึกว่าได้คีย์แพงไปในสมาธิ ตลอดเลย ค วัน น นี้ รู้ว่าสมาธิจูนซอสอะพี่พิงก็แบบบอกคีย์แพงความรู้สึกที่แบบเคยไปนั่ง ตัดสินใจอะ ใครเคยไปนั่งสมาธิแบบอื่นมาด้วย เออ ใช่อันเนี้ยที่พี่ แล้ว แช ใช้ ร์ ตัดค อะ วามคิดอ่ะ จริง ไปนั่งสมาธิแบบอื่นก็คือต้องคอยตัดความคิด เออ เพราะว่าจะมีความคิด แพง แบบเข้ามาตลอด เออ แต่นั่งแบบนี้คือไม่ต้องตัดความคิด อุ๊ยขนลุก เพราะว่าไม่มีอะไรเข้ามา วู้มันตรง มันตรงรูจริงๆ มัน ไง อยู่ มั กัน บลมหายใจตล โอ้ อด โห แล้วท่าอะไรต่างๆ แล้วก็รู้แก่นทำไปทำไมอะไรใด ๆ ก็คือตรงจุดตรงจุดประสงค์ที่สุด มันก็เลยไม่ต้องไปนั่งคอยแบบว่าต้องคอยตัดความคิดต้องคอยแบบควบคุมความรู้สึกความคิดอะไรต่างๆ มั อะ นกลายเป็นพะวงไปอีกอ่ะ ใช่จริง พะวงปุ๊บมันก็ไม่ได้จูนแล้ว นั่งกันคนละดาวเลยเนาะ เออ จริงโอ้ยอันเนี้ยแพงเลยคีย์แพงมากจากคนที่เคยปฏิบัติมาในรูปแบบอื่นละกัน อย่างพี่พิงค์อะชัดเจนเลย ใช่ แล้วหน้าเปลี่ยนเลยนะฟีลลิ่งตอนที่แบบออกสมาธิเป็นไงบ้างคะเมื่อกี้เล่าไปยัง วันนี้ดองไปกี่รอบต้องถามแบบนี้ ร้องแบบร้องหนักมากอะไม่รู้ น่า ว่า จะเกิน5เลยว่า ค่ะก็คือถ้าไปสมัครนางเอกเขาคงรับแล้วว่า คือจะบอกว่าแบบ ดารา พาน้องมาร้อง แต่ ไห้ ก่อนดา อะ รากลัวก็ตอนนี้ดารา สั่งได้เลยอ่ะ จริงอันนี้คือแบบร้องแบบคือมาแล้วก็คือแบบกล้องมาร้องเลยแต่ไม่ได้เป็นการแบบนี้เนาะคือออกมาจากข้างใน ออกมาเอง ซอสข้างในจริง ต้อง ๆ ถามว่าเคยร้องแบบนี้มาก่อน เคยแบบเข้าถึงภาวะนี้ไหม หรือว่าแบบมันล้นแบบนี้ ก็ไม่ขนาดนี้ค่ะ โอ้ยอันนี้คือทางตรงไวมากโอ้ ค่ะ Amazing อะ ไม่รู้คุณครูพูดอะไรก็มันรู้สึกโดนไปหมดเลย วู้ก็คือโดนตัวในอะโดนซอสเต็มไปหมดเลยอะโอ้ยดีใจอะโอ้โห แล้วเป็นไงคะ วันนี้เห็นว่าแบบได้ของขวัญไปจุกๆเลย แล้วก็ ใช่ มีอะไรนะ มีแบบ CF คอร์สในราคาแบบพิเศษสุดๆแบบที่แบบบอกไม่ได้แบบ บอกใครไม่ได้อะ ต้องเป็นเฉพาะคนมาเรียนสดเท่านั้นน่ะคือแบบว่า
ได้ราคาแบบเดียยังแบบยืนพูดเลยว่าแบบโอ้โหเอฟเลยค่ะเพราะตอนเดียนี่คือแบบหลายแสนอันนี้นี่คือหันแบบว่าพิเศษนะคะพิเศษมากแต่ว่าก็คือต้องเฉพาะคนที่เหมือนแบบใจป๋าให้กับซอสจริงๆนะ มาเร็วมาก มา เลย เร็ อะ ว จริง จริง ทิ้งอ่ะ ขึ้น ตัดสินใจ สวรรค์ ดีที่แบบตัวเองใครข้างในเขาเนาะ ใช่ เร็วจริงอ่ะ เร็ ตัด ว สินใจ มาก ไม่ธรรมดา โอ้โห ชัวร์ๆเลยอะ จริ แบบว่าง มาถึงโคมปุ๊บก็คือไปต่อเลย จริง ใช่ คือคมเหมือนตัวในคือพุ่งแรงมาก อืม พุ่งแรงมากแล้วก็มาได้รับการคอนเฟิร์มคือไวมาก โอ้ยซิ่ง แล้ววันนี้มาก็แบบพอได้คุยกับคุณครูก็ได้คำตอบหลาย ๆ อย่างที่เราเคยแบบสงสัยอยู่ในใจอย่างเงี้ยตอนที่เรานั่งเรียนคอร์สออนไลน์อยู่ที่บ้าน อ่า มีบางอันแบบ เคลียร์ เราสงสัยเราแบบไม่รู้จะถามใครพอมาวันเนี้ยครูแบบถามอะไรตอบหมดเลย โอ้โห แล้วก็จ่างไหมเป็นไง กระจ่า คะ ง โอ้โห กระจ่างค่ะ ที่เคยสงสัยมาทั้งชีวิตใช่ไหม ใช่ เออ ใช่ จริงกระจ่างเลยจริงๆนะคือแบบมาถูกทางที่สุดแล้วอ่ะแล้วยังไงคะอยากเมื่อกี้รีวิวสมาธิไปแล้วเนาะแล้วผลลัพธ์ที่ออกจากสมาธิ ก็รู้สึกฟินค่ะ อ่า รู้สึกฟินแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันแบบเขาเรียกว่าอะไรมีสมาธิอยู่ตรงนั้นตลอด อุ้ย ตลอดเวลา ขนาดทำเหมือนก็คือเป็นเวอร์ชั่นของการทำครั้งแรกไปพร้อมๆกัน จริง ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลย สุดยอดมาก ครั้งแรกเพราะว่าเหมือนทุกคนหาท่าจนลงล็อกกับตัวเองได้ โอ้โห ใช่ จริง ใช่ จริงจนแบบอ่ะตรงนี้ไม่ใช่ขยับนิดขยับหน่อยจนลงล็อกอ่ะ จริง ก็กลับไปทำที่บ้านได้แบบฟินๆเลยค่ะแล้ว จริ รู้ ง แก่นด้วยว่าแบบใช่แล้ว แบบท่าประมาณไหนหายใจยังไงโอ้โหลึกมาก เรานั่งท่าใช่อ่ะ ลงล็อกอ่ะ ก็คือใช้ตลอดชีวิตนะ จริง จริงนะ คือถ้าเราไม่ได้ลงคอร์สออนไลน์นะ เราทำอยู่ที่บ้านเราอาจจะคิดว่าเราทำถูกแล้ว แล้วเราก็ทำอยู่แบบนั้นอ่ะเราอาจจะเสียเวลา จูน อาจจะ โดน เสีย บ้า เว ง ลา ไม่โด เป็น น ปี บ้าง ก็ได้ อันนี้นะคะต้องแบบ ขยี้ เดี๋ยวต้องให้พี่กระท้อนขยี้ด้วย เพราะว่านี่ก็คือเป็นตัวอย่างมากประสบการณ์ตรงมากที่แบบพี่กระท้อนก็คือ ลงออนไลน์ช่วงแรกเลยใช่ไหม ใช่ ตอนที่ ตั้ง ค แต่ รูปล่อย ป ซี อ เอ ด ฟสมาธิใหม่ๆเล ใช่ ย แล้วเราก็เก็บมาตลอด แล้วเราก็แทบจะไม่พลาดสักคลิปเลยนะ มีคลิปใหม่มาก็ไปตามเก็บ แล้วก็อันเก่าก็ย้อนด้วยอ่ะ โอ้โห ย้อนแล้วก็ลองทำเอง ก็ดี ก็จังหวะที่ได้ถูกจูนลงก็ลง จังหวะที่ไม่ได้ก็คือไม่ดีว่าไม่เร่งรัดตัวเอง หรือแบบว่าก็ปล่อยโฟจังหวะไหนที่ได้ก็ได้ จังหวะไหนที่ฟินแล้วปิติเข้าถึงก็ถือว่าโอ้เร็วดีอ่ะเรากระจ่างเราตื่นรู้แล้วเราไปฟังบรรยายในคอร์สอื่นๆนะมันก็เก็บได้ละเอียดไง ใช่ แต่วันเนี้ยก็คือ ประหยัดเวลา มาเคลียร์เรื่องท่าเลยอ่ะ ใช่ ไหมคือแบบว่านี่ก็คือเป็นตัวอย่าง จากอะไรนะ before ก็คือ before ก็แบบว่า ใช่ ซิทอัพ อัพอ่ะก็คือ ใช่ เราก็ไปมาหลายแบบหลายอะไรเรา มีนะ มีแดนซ์สมาธิด้วยนะเดี๋ยวก็เพิ่งแบบ ชั่นแดนอะไร จริงเหรออันนี้เพิ่ง เป็น เคยได้ยิน เป็นคอร์สมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปลองดูอะไรเงี้ย โอ้โห นั่นแหละตรง สุ ที่ ดท้ายซองพากลับมาดูนี้ ใช่ตรงเนี้ยเก่ง โอ้โหดีใจด้วยจังเลยอ่ะ แล้ววันนี้ก็คือที่บอกว่าแบบคุณครูมาช่วยดูท่าให้อ่ะ วันนี้ก็คือตรงประเด็นเลยนะ ใช่ ว่าท่าก็คือมีผ ผ ล มก็เอาจน ตร ได้ งจุดที่สุด ใช่ก็ไม่ปล่อยผ่านครูก็ให้ได้จนได้ ใช่ แล้วให้เพื่อนๆช่วยกันดูด้วย แล้วเรามาค้นพบว่าสุดท้ายต้องลงล็อกด้วยอะไรคะ ลงล็อกด้วยอะไรเอ่ย เลขสี่ ตัวโหมดกันใหญ่เลย คือแบบประเด็นก็คือความมหัศจรรย์นะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าความมหัศจรรย์ในบรรยากาศที่เรียนสมาธิ ครูแอบ สอ ตั้ง น จิ อ่ะ ตไว้ใช่ไหมเนี่ย ตลกมากเลยอ่ะ คือทุกคนอ่ะถ้าไม่ลงล็อกกันสักทีอ่ะ จนกระทั่งอะไรรู้ไหม เอา จน หม ก อ ระ น ทั่ง มาสอน เจอหมอน ตัวนี้ด้วยนะ จนกระทั่งเจอหมอนปลุกซอสหมอนดูซอสอ่ะ แบบสารพัดจะมีอ่ะ พอวางปุ๊บหนุนเท่านั้นแหละเป็นไงคะทุกคนก็คือเอ้า ลงล้อ ลงล็อกเฉยเอ้าจูนได้เฉยเหมือนแบบว่าได้เลยอ่ะเอาครูมานั่งทับอ่ะอ่ะคุณครูให้ ไปนั่งทับไป หนุน ไปนั่งทับครูแล้วเนี่ยเอาครูแล้วทับ ก็กลายเป็น ฟินเปล่า ฟินเลย ชอบไหม ชอบ พี่จูนอีกคน ต่อไปค่ะ พี่จูน ครูมานั่งนะคะ เดี๋ยวค่อย ต่อไปพี่จูนเห็นอยู่เนาะใช่พี่จูนเป็นไงบ้างคะ แบบพี่กันไหมคะพี่จุน สวยใส อ่ะตรงนี้นะ เดี๋ยวมันไม่เห็นไง พ
พี่จูนเนี่ยก็คือร้องไปหลายดอกต้องบอกแบบนี้เอะอะดอกจริงๆเอาจริงๆก็คือทุกคนอะร้องไปหลายดอกมากจริงแล้วก็พี่จูนก็เอะอะก็คือแบบว่าโอ้โหมีความ Amazing อยู่ในคอร์สสมาธิด้วยอ่ะ โอ้โหโมเมนต์สวรรค์เยอะมาก แบบมิติสวรรค์เลยที่แบบว่าคุณครูจะเตรียมไปขยายในคลาสมิติสวรรค์ด้วยแต่ว่าพี่จูนก็คือมีโอกาสที่มีโมเมนต์แบบนี้แล้วก็ถามหาที่อยากจะมีโมเมนต์แบบนี้แบบเสถียรที่จะได้เจอซอสตลอดใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็เป็นเขาก็คือปักมาเข้มมากอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้พี่จูนพูดด้วยเดี๋ยวจะแบบทั้งไลฟ์โอเคค่ะให้พี่จูนแชร์โมเมนต์นิดนึง ก็จริงๆก็แบบดูในออนไลน์มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่เข้าใจเท่ากับที่คุณครูแบบว่ามาดูท่าให้เนาะก็แบบแก้กันหลายรอบมากอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบอ๋อมันเก็ตคอนเซปต์ว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมันถึงทำให้เราแบบสามารถที่จะเอาไปแอพพลายต่อเองได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คลายกันเลย ไม่แล้วคือพอเจอท่าที่ใช่ปุ๊บน้ำตาแตกแบบว่าโอ้โห คุณมาพร้อมกับอันนี้นะตาชูดพร้อมกับหมอนคุณครูอีกแล้วเหมือนกันได้นัดหมายพอหนุนปุ๊บมาเลยค่ะ แล้วก็ มาเลยลงล็อกท่า หนูต้องบอกว่าโมเมนต์มันแพงมากอยากให้ทุกคนได้ไป เก็บ ชม เนาะ เอง ใครที่ลง ใน ส ค มา ลาส คือซอนไปเก็บของแพงมากพี่จูนก็คือได้แบบแชร์โมเมนต์ก็แบบแพงมากแล้วแบบนั่งร้องไห้กันหมดเลย คือแบบนั่งน้ำตาแตกกันหมดเลยแบบว่าสวยงามมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นโมเมนต์ที่ได้จูนซอสที่ได้เจอซอสดีกว่า ร้องดีใจนะไม่ใช่ร้องเสียใจ ใช่เป็นน้ำตาแห่งการมีสุขที่แบบได้เจอข้างในเจอตัวในเจอซอส ใช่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 ค่ะ แบบน้องลินแบบ แล้วก็เป็นไงอีกคะพี่จูนแชร์ฟิลลิ่งหลังออกสมาธิ จริงๆ แล้วพอเหมือนแบบคุณครูพาทำจนทำได้อย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถที่จะเหมือนปรับไปทำแบบท่านั่งปกติหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้มันทำให้แบบเวลา เหมือนรู้แก่น ทำชีวิตประจำวัน เพราะว่าระหว่างวันอาจจะ ให้เราทำอย่างเงี้ยได้ง่ายขึ้น แล้วก็เหมือนกับที่พี่พิงค์บอกเลยว่าแบบพอเราสามารถจูนโฟกัสอ่ะมันก็เหมือนกับมันจะฟินขึ้นไปแล้วมันก็จะนิ่งโดยที่มันไม่ได้ต้องกังวลว่ามันจะมีความคิดอะไรเกิดขึ้น ไม่ต้องมานั่งตัดความคิด ใช่ เหมือนในรูปแบบที่เคยเรียนสมาธิในรูปแบบอื่นมาเลย อันนี้คือไม่มีเลย ใช่ ก็คือมันก็คือไปที่ซอสทอดตรงเลยทางตรงเลย อันนี้ก็คือตรงประเด็นที่สุดอ่ะจริง คุณครูก็ถามได้ตอบได้ ถามได้ตอบได้คุณ เป็นอับตาหัน อับตาดุน อับดุล ทำได้ก็เลย ก็แบบว่าน่ารักมากๆก็คือแบบว่าเหมือนมีอะไรให้ถามนะอะไร เหมือน private coaching อ่ะเดี๋ยวบอกตรง มาคุณครูก็แบบเนาะแบบเหมือน ใช่ คอยแบบอันนี้ โชคดี เนี่ย มาก อะไรอย่างเงี้ยก็ จริง แบบขอบคุณคุณครูมากๆเลยแล้วก็ทีม นะ งานเลย จริง ค่ะ เหมือนที่พี่พิงค์บอกว่าเหมือนมาเรียนฟรีฟิลลิ่งเนี้ยคือมันไพศาลมากเลยนะ คือเหมือนแบบ มันได้ ให้ อะไร ตัวเองได้ได้โอ้โหได้อยู่สวรรค์น่ะแล้วมีแต่นาวตอนนี้อ่ะแล้วก็โอ้โหไพศาลน่ะแล้วก็ดีใจมากที่ทุกคนตั้งใจจะกลับไปเป็นตัวเองที่แท้จริงอ่ะตั้งใจกันมากแบบสวยงามมาก ก็ถ้าใครตัดสินใจที่อยากจะเรียนรอบสดไม่ว่าคอร์สไหนเนาะมาเถอะ 2 in 1 จริง แล้วก็จริงๆมากกว่า 2 ด้วยนะ ทุกอันเลยอ่ะแบบ จริง เดี๋ยวคุณครูก็แบบว่าโค้ชให้ด้วยอะไรด้วยอ่ะ จริง า เมื่อกี้ ลย ก็คือมีโมเมนต์ที่แบบว่าโอ้โหก็จ่างตอนนั้นกันแต่ละคนเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสวยงามมาก จริงแล้วบางอันมันเป็นแบบเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นกาวที่ติดอยู่ในหัวใจมานานหลายปีแล้ว จริง แล้วทุก แล้วไม่ได้เกิดใหม่ วั อะ นเดียวเลยก็เกิดใหม่เลย คาตา เอฟเลย จริง แล้วการที่จะให้แก่นได้ขนาดเนี้ยมันก็ต้องผ่านการตกผลึกมาแล้ว ใช่ เพราะไม่งั้นถ้าให้คำปรึกษาแบบผิดๆมั่วๆก็คือไปผิดทาง ใช่ แล้วพลังอำนาจเป็นตรงอื่นอีก จริง ดังนั้นตรงเนี้ยตรงที่สุดจริงๆ มาถูกทางที่สุดจริ ใช่ ง แล้วเหมือนบางทีเราอาจจะแบบเหมือนรู้คำตอบมา แต่มันเหมือนขาดจิ๊กซอว์บางตัวนะ แล้วแบบพอคุณครูบอกใช่คีย์อ่ะที่หามันคืออันนี้แหละที่เราแบบอีกคำหนึ่งมันคืออะไรนะอะไรอย่างเงี้ย โหนี่แหละที่แบบว่าพอรู้เรื่องซอสอ่ะมันเคลียร์ได้ทุกเรื่องจริงๆแล้วก็ตรงแก่นจริง ๆอ่ะแล้วคือการเป็นของเราจะบอกเอง คือประเด็นนะ จริง แล้วโอ้โหลึกไหมการตีความอะไรแต่ละคำอะเวลาที่แบบมาถามทุกคนมาถามว่าแบบแล้วถ้าสภาวะแบบนี้ถ้าอยากจะเป็นนิปตึ๊ดอย่างนี้มันคืออะไรโอ้โห ไม่แล้วแต่ละคนที่ ได้ มา หม วั ด นเนี้ย
เหมือนมีจุดเชื่อมโยงของความสัมพันธ์ที่เหมือนกันอะ อ๋อโอ้โห กลายเป็นว่าตก ใช่ คือ ใช่ กดล็อกคนห ใช่ นึงปุ๊บเป็นคนหนึงได้ ชิ่งเลย ได้ คำถามของคนหนึ่ง ฉันก็เจอเธอ จริง ต่อ เป็น ต่อ จริงของเรา เหมือนสร้างเหมือนอาร์ต ใช่ มาแรงมากอะแล้วก็มาเปิดแล้วก็เปิดรับกันมาแบบใสๆเลย แล้วก็แบบมาได้รับคำตอบพร้อมกันหมดเลยอย่างเงี้ยโอ้โห จริง แล้วสิ่งที่สำคัญอย่างมากเลยตรงที่ว่าเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาเปิดรับกันจริงๆ เพราะว่าโมเมนต์ของการจูนสมาธิอ่ะคือถ้าสมมติว่ามันมีโครนที่ไม่ใช่หนามากๆ มันจะไม่สามารถปลดล็อกได้ในทันทีขนาดนั้น ใช่ คือมันจะต้องแบบเอ๊ะตรงนั้นตรงนี้เพ ใช่ ราะว่าคือมันไม่ด้วยความที่พอมันไม่เปิดปุ๊บปัญญาก็ไม่ลง ใช่ อย่างอื่นก็ไม่ลง ใช่ แต่ว่ากลายเป็นแบบเอาท่าก็ได้ ปัญญาก็ปลดล็อก ลงล็อกไปหมดส ภายใน มาธิ ระยะเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงแบบ จริง โมเมนต์แป๊บเดียวอ่ะ ก็นั่งถูกท่าไงสมาธิถูกท่าแล้วก็รู้แก่นรู้คีย์ทำไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอ้โหทีเนี้ยไวเลยในทางลัดที่สุดแล้วแบบทั้งชีวิตทั้งชีวิตจริง ๆ บอกเลยว่าแบบอันนี้ทางลัดสวรรค์ที่สุดสมาธิจูนซอสแล้วก็ชอบ Data ที่กระท้อนเหมือนกันนะที่เป็น Data ของที่แบบลงสมาธิจูนซอสเหมือนกันแต่ลงออนไลน์อะแล้วก็อัปเกรดตัวเองมาแบบเรียนสดเพื่อที่จะได้แบบโอ้โหอยากจะรู้ว่าแบบท่าที่เรานั่งอยู่มันแบบเราคิดว่ามันยังไม่โล่งเท่าที่ควรหรืออะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะดีได้อีกแล้วที่กระท้อนก็คือเหมือนฟังข้างในแล้วเปิดรับแล้วอัปเกรดมากับซอสเป็นไงตอนนี้ติดปีกเลยอะ ใช่ ได้ท่าไปแล้วสูบฉีดไปไพศาล แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือสมาธิจูนซอสอ่ะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสเปซิฟิกมากกว่าคลาสอื่นตรงที่ว่าถ้าคุณเวิร์กช็อปแล้วทำได้อะ มันจะจูนติด แต่ถ้าเวิร์กช็อปแล้วพอปฏิบัติแล้วมันไม่ได้อะมันก็จะเป็นจูนขึ้น ก็จะติด คือ มั มัน น จะ จะ ติ ไม่ ด ใช่แค่เนื้อหา เออ ปัญญาโดยทั่วไปหรือว่าพยายามมาเคลียร์ร่างหรือว่าความกระจ่างในความรู้อ่ะ จริง แต่อันนี้มันคือการเวิร์กช็อปจริงอ่ะ จริง ดังนั้นอ่ะถ้าเป็นไปได้คือทุกคนก็ควรมา จริง เวิร์กช็อปรอบสด จริง จะดีกว่า จริงๆอาจจะบอกว่าสมาธิจูนซอสนี่คือแบบว่าเป็นคลาสที่แบบว่าเหมือนเป็นตำนานมากแล้วก็ยืดยาวมากๆนะเพราะว่า หลายตอนเล มี ย นางฟ้ามาลง เปิดจะปิดไปก็ปิดไม่จริงก็คือนางฟ้ามาก็คือได้ตกผลึกเพิ่มขึ้น ดังนั้นอ่ะบอกเลยว่าคลาสเนี้ยโคตรคุ้มมากๆเพราะว่าไปเก็บแก่นได้ด้วยมีเนื้อหาในนั้น มีเนื้อหา เทียบเลยแล้วก็เป็นผลึกใหม่ ๆ ที่ตกขึ้นระหว่างที่เราตกกันแบบใหม่ ๆ เลยอ่ะใช่ป่ะแพง คือเรื่องนี้สำคัญมากเลยบางคนเหมือนแบบว่าฉันรู้ปัญญาอยู่แล้วแต่อย่าลืมว่าปัญญามันอัปเกรดได้ตลอดเวลา จริง คือความรู้ในวันนี้มันอาจจะล้าสมัยแล้วในอนาคตก็ได้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแก่นที่แท้จริงแต่ว่ามันเพียวได้มากขึ้น ใช่ กระจ่างได้มากขึ้น ใช่คมขึ้น มันคมขึ้นแล้วทุกวินาทีคือการสร้างทำไมเราถึงต้องเข้มกับเลนส์นี้อะ ใช่ เพราะไม่งั้นก็มีโอกาสหลุดได้เสมอ จริง จะมีแบบว่ามีอยากแชร์อะไรอีกไหมคะขยี้อะไรอีกไหมแนะนำไหมขอสมาธิ แนะนำ แนะนำก็คือ แนะ ที่ นำ สุดที่สุดที่สุด เสียตัวเลย บอกเลย แนะนำไหมจ๊ะ แนะนำค่ะ ฟินไหมจ๊ะ ที่สุด ฟินค่ะ จริง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจูนก่อน แล้วเราไปเรียนคอร์สไหน เราก็จะฟังได้ลึกขึ้นกว่าที่ตอนแรกเราไม่จูน จริงอันนี้วัดผลกันอย่างชัด จ เจ ริง นจริง ชัด ค่ะ เจน อันนี้เป็น The Must ค่ะ โอ้ คืออะไรคอร์สไหนไม่เรียนไม่เป็นไร แต่คอร์สนี้ต้องเรียน โอ้ของมันแน่จริง แต่พอมานี้เสร็จทีเนี้ย ต่อ เรียนต่อ เพราะว่านางฟ้าเอฟรัวมากเลยนะ หลังบ้านก็ คื คือ อ เรียกได้ว่าเสพติดสวรรค์น่ะ จริง จะไม่ห่างจากเลนส์นี้ จริง เพราะว่ารู้เลย เรา ว่า ได้ราคาพีคมากเอาจริงๆอ่ะ ราคาดีมากเขาแบบว่าจะบอกโอ้โหไม่เอฟ เย้ ตอนไหน มือ เย้แบบว่าพีค มาเดียวไปเลย โอ้ย สวยไหม อ้าว ฟินไหม ใช่แม่ก็เล็งอยู่ นี่ไปเลย สวยไหมดอกไม้มิติสวรรค์ มิติสวรรค์ ของจริงวัวตายแพงวัวตายไฟดม อุ้ย สวยปะ สวย
เฮ้ยฟิล์มไม่ไหว สวยมาก ถ่ายรูปร่วมกันนะ 1 2 3 เฮ้ยน่ารักอ่ะ มีกูวัวด้วยไหมถ่ายรูปร่วม ถ่ายได้มา เอาถ่ายได้ ถ่ายด้วยปิดไฟหน่อยก็ได้นะ มันอาจจะไม่เห็นไงมันสว่าง อ๋ออันนี้เปิด สวยไหม สวยมาก ให้เฉพาะคนที่เรียนสดครบเกิน3 ครั้งนี่ปะ โอ้ มึง ล้านครั้งแล้วอะ โอ้ลูกต้องได้100ตะกร้า ต่อต้องได้ร้อยตะกร้า ล้านตะกร้า มันอยู่ในนี้ อันนี้เป็นโปรอยู่ตอนนี้เป็นโปรอยู่ใครลงสดครบเกิน3 ครั้งเอาไปเลยดอกไม้สวรรค์ปะมึงใครอยากได้ดอกไม้สวรรค์วันนี้แจกโปรนะจาก 15,000 วันนี้ให้โปรสุดท้าย 7,000 เท่าไหร่นะ 7,000 เท่าไหร่ เอาเท่าไหร่ดี 7,990 เย้ปะมึงภายในเที่ยงคืนวันนี้ แค่ดูก็ฟินแล้วจะบอกว่าว้าวมาก ว้าวมากดอกไม้สวรรค์ นี่นะ พาไปซูมนี่พาไปซูมนี่เอาไปซูมข้างในนี่เอ้ยสวยไหม สวย พาไปขิงเพื่อนเหรอ ไม่เป็นไรโอ้โห ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้อ่ะ พี่เขาเล่นกายกรรมโชว์ อุ้ยสวยมากอ่ะ สวย อุ้ยมันดูวิงวังอะดูดิสวยมากคุ้มครูอุ้ยโอ้โหแล้วมันแบบดูสีแสงทอง แสงแบบโอ้โหแม่เจ้า บอกเลยว่า สวยมากว้าวมาก ชุมทางแสงทอง เฮ้ยสวยมากมิติสวรรค์จริงๆอ่ะอุ้ยดูดิอุ้ยแล้วลูกก็ได้พร็อพแล้วอ่ะถือไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยพร็อพ เป็น อ่ะ โมที่ต้องใหญ่นะเป็นโมที่ต้องใหญ่หน่อย อันนี้เหรอคะ ไปเร็วๆเดี๋ยวเพื่อนถือเทียนนานแล้ว อ่ะเทียนดับ เทียนนานแล้ว ดูสิอุ้ยแล้วเราก็ถือไปอย่างเงี้ยเวลาที่เราไปเที่ยว เห็ อะ น ไรอ ป้า ย่าง คุ เงี้ย ณเห็นป้าว่าน เสียไป เห็น เห็นไหมลูก ต้องโฟกัสให้เดี๋ยวโฟกัส ฝากแชร์ก่อนฝากแชร์ก่อน พร้อมแจก เดี๋ยวของเพลงฝากแชร์ก่อนใครแชร์แล้วพิมพ์มาเลยว่าแชร์แล้ว จะได้ดูของเพลงด้วยกัน ว้า แล้วเรา ว ก็ถือไปอย่างเงี้ยแล้วก็เหน็บ เรียบ เหน็บเป็นเจ๊อะใช่ป่ะแล้วก็อย่างเงี้ย ได้มา เฮ้ย ใส่สายสะพาย แล้วเราก็เหน็บอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเหน็บอย่างเงี้ยกันทุกคนแบงค์ใส่เข้าไปข้างในไอโอ้พี่เขาเป็นใครเหรอ โอ้ยดันบนแล้วดันบนแล้ว ดันเหมือนคุณครูอ่ะพี่พิงบอกว่าเห็นแล้ว ถือแล้วมันยังไงก็ ถือทำไมจะถือเหน็บจักรแล้ทำไมวันนี้ใส่เข้าไปข้างในใช่ค่ะโอ้โหฉลาด สวยอ่ะดูดิ ดอกไม้สวรรค์นะ ใครจะ CF ดอกไม้สวรรค์วันนี้โปรท้าย 7,999 ภายในเที่ยงคืนวันนี้นะ เดี๋ยววาเลนไทน์หมื่นอัพนะลูกวาเลนไทน์นะช่วยสวยมาก เฮ้ยสวยมาก แค่ดูก็ขึ้นสวรรค์แล้วใช่ไหม เหมือนน้องตอนนั้นของขวัญเป็นไงเปิดทุกวันเลย ไปเจอคอนทัศน์อะไรมาก็ เปิดดึงไม่เห็น สวยมาก หมดเลยค่ะ ดึงตัวเองขึ้นเลยค่ะ เฮ้ยสวย ฟินไม่ไหวสวยวัวตายไฟลม โดนดูดอ่ะ ให้เฉพาะคนที่ F ภายในเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นให้เฉพาะคนที่พิมพ์ CF เท่านั้นใครไม่พิมพ์อดเย้ อันนี้เป็นพกคู่กัน ไม่ต้องไปอวยพรครูเลย เราก็มีทุกคอลเลคชันเลย อันนี้อวยพรก่อนนู่นน้องก็คือ เอาไปก็ไป แล้ว อ่ะอวยพร อวยพรให้ตัวเองเลย อวยพรตัวเอง อวยพรให้ตัวเองเลย อวยพรก่อนเลยนึง ขอให้มีความสุข เราต้องพูดพร้อมกันใช่ไหม อวยพรไปด้วยพิมพ์ไป ประ เล โยค ย แรกกำลังมองได้เราต้องตรงล็อกกับเพื่อนไหมอ่ะ พิมพ์เลยอวยพรด้วยพิมพ์อวยพรตัวเองเลย เราก็ขออวยพรให้ทุกคนเปล่าสโลแกนเราอะเนาะ สโลแกน เอา1 2 3ขออวยพรให้ทุกคน มั่งคั่งร่ำรวย เหลือเฟือเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป หลังจากนี้เปลี่ยนเป็นจากเหลือเฟือเป็นล้น ล้นเหลือ แล้วก็เมื่อกี้ขอ ต่างกันยังไงอะ มันต่างกัน เหรอ อยากรู้ไหมว่าต่างกันยังไง มาก ใครอยากรู้ว่าต่างกันยังไงพิมพ์มาเลยว่าอยากรู้ค่ะเดี๋ยวดูแชร์ด้วยเดี๋ยวถ้าแชร์ไม่ถึงไม่บอกแชร์ในไลน์หน่อยแชร์ไม่ถึงไม่บอกนะอ้าวแล้วอวยพรทีละคนหน่อยอยากสเปนลูกเลย ก็ขอให้ทุกคนค้นพบความสุข ได้จูนกับ
ซอสที่มีค่าที่สุดแล้วอะค่ะในตัวเองอืม ขอให้ทุกคนอยู่ในไวบ์ที่จูนกับซอสตลอดเวลาทุกวินาทีนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โอ้โหพี่ก็อวยพรหน่อยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเบิกบานล้านลามั่งมีมั่งคั่งเหลือล้นไปไพศาลยิ่งขึ้นไป ไม่เอาไป ไปทหารเราจะเป็น แบ แบบ บ ว่า หย่อยๆเหลือเกินพวกเองเนี่ย ร่างเด็กร่างน้อยอ่ะแต่ใครจะมารู้อ่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะเบื้องหลังเราอ่ะฝึกทหาร คุณครูมาฝึก แต่ ท ค หาน ร เข้มใช่ เด็ ยั ก ง เราหน้าหวานๆเนี่ย ที่เห็นเราหน้าหวานๆอย่าง ข้าง นี้ ในเด็กไม่ไหวแต่ละคน ข้างในก็คือแซ่บ ซิกแพคแน่นซิกแพคแน่น เสียงนิดเปิดแสงนิดนึง เดี๋ยวอวยพรด้วยละกันเนาะเดี๋ยวก็แบบขอให้ทุกคนแบบอยู่ในพื้นที่กระจ่างอยู่ในพื้นที่ปัญญากระจ่างนั่นแหละแล้วก็อยู่ในพื้นที่มั่งคั่งเหลือเฟือเป็นพื้นที่ซอสนั่นแหละพื้นที่เดียวกันเลยเนาะแล้วก็ได้กลมอะไลเมนต์เป็นซอสจูนซอสเบอร์สุดเนาะแล้วก็นี่แหละกลมกับตัวเองคือที่สุดแล้วแล้วก็ใช้ชีวิตอินเลิฟกับตัวเองแล้วก็เป็นความรักล้นเหลือก็คือที่สุดแล้วยอดดอยสวรรค์ที่สุดแล้วเนาะแล้วก็เห็นทุกคนเนาะมา CM Course เหมือนที่ได้ทำเนาะแล้วก็ปักเข้มแล้วก็ให้ทุกคนเปิดรับในพื้นที่ปัญญาแล้วก็เปิดรับปัญญากระจ่างเนาะแล้วก็อัปเกรดกับตัวเองไปแล้วก็ปักธงอะไรก็ได้แบบนั้นเลยปักธงว่าตัวเองแบบเก็บคอร์สแล้วก็กระจ่างในพื้นที่ปัญญาแล้วก็สเตจูนอย่างเสถียรใช่ไหมพี่จูนก็ให้ทุกคนได้เป็นสิ่งนั้นยิ่งขึ้นไปเลยเห็นแต่มีแต่ความเจริญอยู่ในพื้นที่ความรักความมั่งคั่งเหลือเฟือเนาะแล้วก็นี่แหละอยู่ในพื้นที่กระจ่างแล้วก็อัปเกรดกับซอสยิ่งขึ้นไปแล้วก็ลื่นไหลไปตามการขยายตัวของซอสยิ่งขึ้นไปเลยเย้ ถามว่าเท่านี้พอไหมเอาเป่ายัง อ่ะต่อไป1 2ดูท่าเป่า เย้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญแฮปปี้มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานนันดานะกล้าไหมฟินไหม ฟิน เท่านี้ยังไม่พอ เหมือนกันเลยนะ ใช่ขอให้คุณครูกระจ่างในพื้นที่ปัญญายิ่งขึ้นไป อัปเกรดไป ใช่แล้วก็สเตจูนซอสเนาะเพราะว่าการสเตจูนซอสก็เป็นที่สุดแล้วแล้วก็ครูก็คือสร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วแล้วก็แบบว่าการเป็นของครูก็ยิ่งใหญ่ไพศาลที่สุดแล้วก็อย่างที่บอกว่า1 คนตื่นก็กระจ่างจริงๆนะคือทุกคนก็คือเห็น Data เห็นการเป็นแล้วก็เอาชีวิตแบบนี้เอาแบบนี้ก็คือกลายเป็นแบบโอ้โหแสงสว่างเต็มโลกเต็มจักรวาลกันไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยกกันจริงๆแล้วก็ยุคก็คือแบบว่าอัปเกรดไปแบบไพศาลเลยจริงๆแล้วก็สุดท้ายก็อยากจะบอกว่ามันก็เป็นผลการสร้างของครูเป็นผลการสร้างของนักเรียนทุกคนเลยอ่ะเพราะว่าแบบเข้าใจเลยว่าทำไมยุคมันเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนไปในทางที่เจริญรุ่งเรืองแล้วทุกคนแบบแฮปปี้ด้วยตัวเองมีความสุขเลยมากวันเลยเหรอ แล้วก็นั่งมองหน้าหายใจไหนเหรอ ให้น้องเลย เพลงนี้แบบเยอะมากเลยนะที่ไม่จบเลย เปิดเพื่อนเลย เยอะมากเลยอ่ะ เต็มเลยอ่ะโอ้โหกระจก1,000 กว่าบานอ่ะ เห็นไหมเนี่ยของแพงอย่างนะคุณไม่ใช่แค่รูปนี้ต้องรูปการนี้เท่า นี่ นั้น เยอะเลยลายลิติเลยจริง พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว มีของขวัญให้อีกแล้วเอาอีกไหม ตาเพียบเลยอ่ะ ไปเก็บก่อนอันนี้ไปเก็บก่อน เห็นไหมว่าตะกร้าเพียบเลยอ่ะ เฮ้ยเอาทุกคนเป็นปากกาเดี๋ยวจอหันจอ เห็นไหมทุกคนได้หมดแล้ว เดี๋ยวหันจอ คนรู้ ได้ ว่า อย่างนี้เลยเหรอคุณครูใช่เหรอ ครูเขาเป็นช่างไฟอยู่แล้ว เป็นทุกอย่างให้เธอ อยากให้เธอเดี๋ยวบังไหมจอใหญ่อะ ไม่บังครับไม่บัง เห็นไหมเห็นจอป่ะ ไม่เห็นนี่ โอเค ตื่นเต้นแล้วว่าครู พร้อมยังอยากเห็นไหมอยากเห็นไหมเรา ไม่คาดหวังเท่ากับ เลย อะไรเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะเดี๋ยวจะให้ดูพร้อมยังไม่ไหนเสียงหน่อยเสียงหน่อย เลิฟอยู่พอเป็น เสียง อุ้ย หยุดก่อนเสียง
นก่อน ไปแล้ววันที่แบบให้เขามาเต้นแล้วก็แฮปปี้เบิร์ดเดย์อ่ะ เอาข เขียนเรื่องที่ไหนเนี่ย แฟนคุณครูนี่นะ ได้ยินป่ะไหนอ่ะ แฟนคุณครู ไม่มีเสียงอ่ะเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน แล้วดูหน้าดูหน้า หยุดก่อนหยุดก่อน พี่กระถอนเรายังไงเนี่ย ำไม่มี มันอะไรอ่ะมันยังไงอ่ะ กระถอนก็คือเต้น หรือว่าสามีโทรตาม อันเอา iPad คุณครูมาเปิดป่ะนี่เอา iPad ให้น้องดูเลยดีกว่าถ้างั้นนะไม่ต้องดูแล้วจอใหญ่ เย่ สรุปมันเสียงไม่เข้าเหรอ เสียงเอาเชื่อมต่อเราเดินบลูทูธไปไหมคะ โอ้เนี่ยเนาะสวยดูดิ เดี๋ยวต้องคืนเข้าไป แล้วต้องเอาครัวมาถ่ายอ๋อถือไม้ไว้ พอแบบในนี้อะ เฮ้ยมันมีเห็นไหมมันมีเยอะเห็นปะไม่ได้มีแค่เท่าที่ตาเราเห็น ยูนิ ดี คอร์นก็ต้องมีได้เยอะเหมือนกัน เออจริง พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมแล้ว เอาดอกไม้ออกก่อนไหมไปเอาดอกไม้นี่ออกก่อนแล้วก็ไปวางตรงนี้อันนี้เหรออันนี้ทำเนี่ยเหรอ เดี๋ยวดูด้วยกันเปิดให้น้องดูด้วยโอ๊ยส่งลูกก็ลูกบอกไม่ได้ออกนะน้องก็เลยไม่ได้ส่งนะพร้อมยัง คุณครูอยู่ในนี้กระเป๋านะ เฮ้ย อะไร ที่แบบ อ่ะ ที่แบบเหมือนเขารับจ้างอ่ะเขารับจ้างคนเลยแบบใครอยากให้แฮปปี้เบิร์ดเดย์ใครก็จ้างเอารูปไปให้แล้วมีหลายคนเลยทำ อ้าวเหรอ เขาไม่ได้ตัดต่อเหรอ ไม่เป็นคนที่เขา จริงเหรอ ชอบเหรอ อะไรเนี่ย แบบหลายคนเลยอยากถามให้แฮปปี้เบิร์ดเดย์ใคร จริงเหรอ อย่าไปบอกดิอย่าไปบอก อ้าวรู้ว่าหมด เฮ้ยอย่าไปบอกดิ ไม่ถามนะพี่จะร้องมาคนแรก โอ้โห จุ๊บจุ๊บเลย สามีโทรตาม ให้ลีลาอีกทีนึงโอ้โหจังหวะจุ๊บอะหยุด ตอนนี้ยอดจอยขึ้น โอ้ย ซอสบอกหลัก อันที่แรกก็เป็นแอปคน เราเราก็เลือกไม่ได้เล พร้อย มยังเอาคลิปแรกก่อนนะคลิปแรก ตกหลุมรั เอา ก หลายคลิปใช่ไหม พร้อมยังดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่ เลือกไม่ได้เลยอ่ะ แต่พิเศษให้นะสำหรับคนพิเศษ คุณครูแล้วของลูก ไม่มีหรอกไหนอะทำไมไม่ขึ้น ตร มาง สเปคเลยนะที่เค้น ที่ เย เดียว อะ ทุกคนลุมจุ๊บ เอ้ย คนในคลิปอะ เดี๋ยวนะไปขึ้นอ่ะงั้นเอางี้เอาโทรศัพท์เนี่ยวันนี้ไป มันน่าเชื่อมลำโพงบลูทู น่า ธ รักอ่ะอีกไม่ทำมาเหรอน้องวิน ใครไปทำเลยเขาไม่ท อ้าวว่าเพื่อนคุณครูอ่ะดิเขาไป ำ จ้าง วานๆกันแหละ เพื่อน เชื่อมันวานๆนะ เพื่อนมันว่านเหรอ ไม่น่าจะเพื่อนว่าเลยหัวเลยเนี่ย อ้าวเดี๋ยว ให้งั้นเดี๋ยวว่านต้องเก็บ พี่เคนย่าเพื่อนมันว่านปะล่ะพี่เคน อ อ่ะ อก เดี๋ยวเขาเหมือนจะมีเต้น เขาดูจะมีใจอ่ะ ไม่เป็นไร ก็มีแขนด้วยเนาะ น่ารักอ่ะชอบมากอันนี้ไปก่อนแล้วกันระหว่างรอ ด้วยพลังแห่งการ นี่อยู่ในกระจกอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยมันกระจกอีกแล้ว โอ้ ด้วยพลังแห่งการทอ จุกร้อน ทางบ้านฝักแชร์ก่อนฝักแชร์ฝักแชร์ไว้คุณทางบ้านแชร์ก่อนเลยถ้าอยากเห็นด้วย เดี๋ยวจะกำลังตอนนี้กำลังหาทางส่งคลิปให้เพจทางบ้านหน่อย ทางบ้านก็คือเอารูป แชร์ก่อน ไปเปลี่ยนเป็น ยั ด้าง น แช จริง ร์ก่อน ทางบ้านคือทำ AI แล้วนะ ทำ AI แล้วอยากได้บ้าง แชร์ด้วยนะทุกคนของแพงเนี่ย ก็หยุดก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อย น้องว่านนำเสนอนะน้องว่าน ยังไม่รู้เรื่องเลยบ้านก็เซอร์ไพร พา ส์ แฟนๆมาแบบเซอร์ไพรส์ มีคนนี้ก็แฟนคนที่หนึ่งคนที่สอง คนที่หนึ่งสองสาม แก๊งพี่เคนแก๊งพี่เคนน่ามา เปิดเสียงหน่อยคุณครู เดียว น้องดูสิ
สิ ไม่แล้วคือเดี๋ยวสุดท้ายคลิปนี้ส่งไปในกลุ่มห้องสมาธิก็คือแต่ละคนก็วนดูทั้งคืนอะ ไม่ได้นอนนะ อ๋อ นี่ไลฟ์2 เครื่อง เสียงมาแล้ว ไม่ เหร จริ อง คุณครูชอบเอง จริงๆอ่ะ เออ เอางี้ไหมอย่างนี้ไหม ได้ เอาเด็กๆเอาครูนั่งด้วยดินั่งยังไงดีกี่โต๊ะได้ไหม4 คน ได้ ไปยืนไหมล่ะ เดี๋ยวไปยืนใจตั้งใจ ทุกคนเธอไปทำอะไรก็เธอไปฝั่งโน้น เพลงเราด้วยสิ อ้าวดูโฟกัสให้ครูหน่อยกดโฟกัสให้ครูหน่อยเห็นไหมเด็กๆเห็นเปล่า แต่พี่เคนยาก เด็กๆเห็นไหม เห็น เห็นใช่ป่ะพร้อมยังพร้อมยัง พร้อม ครับ แล้ว เฮ้ย เอาเสียงออกแล้ว ว่านพร้อมยังอ่ะ เปิดแล้วนี่อัพ เอา อัพ SBG my angel. So love you. สุดเลย You been inspired. อ๋อเขียนไว้ให้ดี แล้วก็เป็นคำอะไร โดนไอ้นี่รอดนะเนี่ยมันร้ายนี่เดี๋ยวไปแชร์เพื่อนเลยนะไปแชร์เพื่อนไอ้เหี้ย ยังเคนก็แบบได้ใจดีน่ารักแล้วก็เก่งมากแบบอยากเอฟเลยอ่ะอยากเอฟจริง รองเท้าด้วยนะเนี่ย ๆนิ้วคืออะไรก่อน รับขา โฟกัสอะไรก่อน ที่แรกก็ไม่ได้ดูเลยนะลี เนี่ยนี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยขอรีลันซ้ำอีกสักนิดหนึ่งจุดนี้ ครูไปเอาไปไหนมา ซอสไงซอส อันใหม่อมตะ ซอสเลิฟยูไงเอาปะชอบไหม ทำไมเขาต้องใส่กางเกงรัดขนาดนั้น มันเป็นจะขาย ทำพี่กระจอนใจละลายอยู่เลย ชอบไหมชอบไหมค่ะพี่นันเต้เนาะ เพื่อนเพื่อนวาด เป็นไงคอมเมนต์ว่าไงบ้างไหนไปดูตัวแบบคอมเมนต์ว่าไงบ้าง เขาเห็นกับเราไหมอ่ะเขาได้เห็นกับเรา คนทางบ้านน่ะเอาจะให้ดูยังไงวะ คุณผู้ชมทำ อย่างงี้ดิ อ๋อเห็นอุ้ยเก่ง เห็นเหรออันนั้นจอใหญ่เนี่ยจอใหญ่ว่านกดอันใหญ่ไปเลยนะฮะ โอเคยัง กดอันใหญ่ไปเลยเอาให้เขาดูสัก5 รอบอ่ะจนมันหลอนอ่ะ เอาไปนอนฝัน เอาพี่เขากลับบ้านอ่ะอันนี้เอาออกก่อนดิเอาใครอยากเห็นบ้างหน้าจอฝั่งนี้อ้าวถ้าอยากเห็นเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบนึง ไม่จริงครูอยากดูเอง นี่เพิ่งเห็นเหมือนกันดูกันพร้อมกัน น้องโบต้องมีเวอร์ชันของตัวเอง ดูกันพร้อมกัน แล้วเวอร์ชันนั้นครูจะมีรูปตัวเอง2 รูป เดี๋ยวพร้อมยังใครอยากเห็นบ้างไหนละเต็มที่เลยทีเนี้ยพวกเอง2 คนมาเรียนสดดีนะ ดีดีใหม่เองจึง Love you. สุดเลยอุ้ย เอาแล้วโดนแล้ว บอกเลยว่าโดน โดน ไม่รู้ว่าในเนี้ยได้ยินเสียงกันบ้างหรือเปล่าตลกอ่ะชอบไหมแฮปปี้เบิร์ดเดย์นะลูกมือเด้งพี่พิงบอกรอแล้ว มันได้ พี่พิงดูดีใจเป็นพิเศษ ได้ พี่พิงบอกแล้วเอาใครอยากรู้มีเซอร์ไพรส์อีกอันหนึ่งเย้โอ้โหนี่อะไรครับเนี่ยนี่อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวโดนเองซะเลย รู้ได้ไงว่าเรา
ชอบใส่อย่างนี้อ่ะไม่ใช่ด้วยเหรอมีเอ็นด้วย ชุดจัดเวเวอร์ ไม่ค่อยได้นักมวย แทงเข่ากูดีนักแทงเข่ากูดีนักเอานักมวยไปกินตูมเลยตูมเป็นไงล่ะซอสจากแอฟริกานี่ บ็อกซิ่งคลับ อ่ะแบตหมดนี้ขอแบต โอ้โห แล้วเขารู้ได้ไงว่าเราสเปคเนี้ยเฮ้ย บอกเลยว่าโดนทุกคนอ้าวให้ดูรันดีรันอีกช้าเลยตรงเนี้ยเห็นหน้าเต็มๆหน่อย ทำไมสบายดีจูนซอสน้ำ แทงเข่ากูดีนักมึงให้พี่นักมวยที่แอฟริกาแทงเข่าซะเลย โอ้ย บ้าจริง ฟังน้องเขาหน่อยเขาพูดอะไรเอาใหม่มีหยุดเพลงด้วยนะ จูนซอสเลย โดนมากไหนปรบมือให้น้องหน่อยแหมมีโอ้โห เราไม่รู้ฉากนี้เลยเราต้องไประบายที่จูนซอสก่อนนะเชียร์ของไม่ใช่ค่ะ สวมหน้าเป็นไงล่ะดูแทงเข่ากูดีนักต้องเจอซอสไปแทงเข่ากลับเลย ไปทั้งแก๊งเลยเนี่ยฟินปะล่ะนี่ ว่าหน้าของเกงเหลือง ได้ แต่เรามีเซอร์ไพรส์อีกพร้อมยังคลิปที่สามพร้อมยังบ้านพร้อมยังพร้อมยังอุ๊ยเอานี้ก่อนไหมอันนี้ก่อนไหม อะไรเนี่ยเธออะไรมา มันทำอะไรกันเนี่ย จะบอกว่าผลลัพธ์จากการกินรถฟรีเฮ้ยอันหลังคุยกู อันนี้ก็คือบอกทำไมเร็วจัง น่าจะนานกว่านี้ เฮ้ยกูรีบขึ้นมาจังโอเค มันบอกว่าอะไรเอาเสร็จแล้วเหรอเอา แคปอ่ะทุกคนแคปเดี๋ยวให้คุณผู้ชมบ้านแคป เอามันเสร็จแล้วเหรอแค่นี้เหรอว่านบอกนะพร้อมยังอีกคลิปหนึ่ง โอ้อะไรไม่อยากพร้อม พร้อมยัง หน้าทิ้งเขา โดนแน่หนึ่งพร้อมยังว่านพร้อมยัง ซอสดักดุกอ่ะ ซอสดักดุกโอ้ยว่านได้คนหนวดอ่ะนี่ดูรีแอคดู เอาจริงเดี๋ยวมาทิ้งจูนซอสต่อเลยนะ เดี๋ยวเผื่อเขายังไม่เห็นว่าใครโดนบ้างอีกรอบ ดักดึก พี่ดาวก็โดนนะพี่ดาวมาดูด้วยเนี่ยดาวลอนดอนยังโดน ว่านโดน ย่า นานสุดอ่ะแต่ละคนได้คู่ไม่เหมือนกันนะเนี่ยดูเจ๊ดาวก็โดนนะเจ๊ดาว แต่ว่าโดนแบบไอ้นี่สุดนะ เหมือนแบบเขาแบบ นี่ ฉ่ำเหมือนโดนฉ่ำเลย เพลงอะไร ไหนคนไหนอะของว่าน ถือดอกไม้แดงอะ ของว่านมีหนวดอะของว่านมีหนวดอะนี่ไอ้ยะอุ้ยเขาเท่นะรอบนี้ไอ้ยะ
ชอบเอาอีกดูมันนี่อีกนี่ คือพี่ดาวก็คือตรงสเปกอะ นี่เป็นไงปรบมือได้ โอนโกนคลิปไปให้พี่ดาวแล้ว ดูว่านดูพูนมันดีดเหลือเกินอะไรนะ คูณโดน ใส่เกงเขียวเหลืองแดง เดี๋ยวเอาไปโดนเดี๋ยวกลับไปที่คนนี้ก่อนก็ได้อ่ะให้เขาได้เห็นสวมหน้าแทงกูแทงเข่ากูนักนี่ไงอีกสักดอก Be my angel. So เดี๋ยวไปแคปเอาเองแล้วกันนะคลิปอ่ะ ใครจะแคปถามหน่อย แต่ว่าของว่านนี่จุ๊บนานเนี่ยอันเนี้ยแต่นี่เขาเต้นเท่นะอีกสักรอบนะเออ เป็นน่ารักมาก อืม ว่านคนเด็กมีหนวดนะของว่านอ่ะคนเดียวอ่ะพูดทำไมต้องเขินเจ๊ดาวก็โดนนะแอบดูที่บ้านเหมือนทำร้ายตัวเองตีหัวตัวเองไหนเรียกว่านกับพูนมาหน่อยมาหน่อยไหนรู้สึกยังไงเอาลืม โอ้รู้สึกยังไง งั้นเอาทีละ มีแม่มันมีหนวดด้วย อุ้ยเต้นเท่นะ ดูได้เพลินๆน่ะไอ้ยะเขาซ้อมนะขอจะ20 คนดูหน้ากุ้มกิ่มเหลือเกิน เอ็งบีบเขาใช่ไหม ดู ว่าให้เขาแบบ เอาอย่างนี้เลย เอาแบบช่ำๆอ่ะ แบบโอ้โห รู้สึกจะหลายรอบ ทีแบบ5-6 รอบ หัวหลุดเลย หลุดเลยหัวหลุด คุ้มสุดคือวัน คอนเฟิร์ม คุ้มสุดคือว่านๆลง คุ้มสุด มาก็คือ ปักแล้ว พร 20 คนเท่านั้น ไหนรู้สึกยังไงกันบ้างไหนทีละคนเลยเป็นยังไง รู้สึกจากยังไงจาก ชอบไหมเซอร์ไพรส์ชอบไหม เซอร์ไพรส์ ชอบไหมนี่ก็เซอร์ไพรส์ด้วยเนี่ยแหมมันปักเลนปักเข้มนะเนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะต้องมีเด็ดที่สุดของคุณครูเอง เดี๋ยวไม่มีแล้ว สินนะว่าเรา ว่าแล้วจริงๆแล้ว ขี้โมแล้ว จริงแล้ว จริงๆแล้ว โมแหละอันไหนรู้สึกยังไงบอกเขาหน่อย โอ้ยข เดี๋ยวให้คลิปกลับบ้านให้คลิปกลับบ้านไปจูน ตอนนี้ทางบ้านก็ยังคงมีคลิปรีแลนด์เปิดหมด ที่บ้านหล่อนที่บ้านก็คือหล่อนละ เราจริงๆถ้าต้องไปล้างตาก่อน ไหนรู้สึกยังไง ขอสามครั้งฟิน แล้วที่บ้านเขารู้แล้วจะเป็นยังไง ที่บ้านเขาเห็นแล้วจะเป็นยังไงคุณพ่อตกใจเหมือนคุณพ่อโทรตามนะใครมันไปถึงแอฟริกาวะมึงอะไรอย่างงี้ แล้วจะเสียบได้ไว้อยู่ใส่ชุดอาบน้ำใส่ชุด ชื่ออาบน้ำรอ ลุงเคนยามาลุงญี่ปุ่น ชุดญี่ปุ่นคุณครูสนุกมากคุณครูสนุกที่สุดชอบสุด สะใจเลย เราก็เตรียมอุ๊บอัพมาตั้งนานเพราะว่าต้องแอบทั้งเองทั้งทีมงานทั้งอะไรเนี่ยเทงเข่าให้หมดเลยเป็นไง คิดตัวเองด้วยประเด็นนะ ไหนได้ลินมาดูสุดไหนลินเดียรู้สึกไง ยังต้องขยี้อีกเหรอไม่ไปเรื่องอื่นได้ไหม แทงเข่าดูดีนัก ลูกจิตยังอยู่ที่ดอกไม้แบบมีดอกไม้มีตีสวรรค์ คือ นะ ถ้าเรารู้สึกฟินปุ๊บแล้วมันมาไวมันไม่ได้อะมัน ใช่ดอกไม้อะ เดี๋ยวให้คลิปนั้นเป็นตราตรึงที่บ้าน สร้างใหม่ อ้าวพี่เขามีก้านนิดแผกนะโคตรเอา สร้างใหม่ คุณครูที่ให้ Data ของดี ไหนว่านพูนรู้สึกยังไงมาเร็ว ว่าแฮปปี้สุด ว่าน่ะจะพินสุด ไปเดี๋ยวเราจะสอนเลิฟอีกเนี่ยจะได้รีบนอนกันนะลูก ขอบคุณคุณครูที่ให้ Data ของดีคุณครูให้แบบ น่ารักขำไหมล่ะ น่ากลัว โอ้โห ไหลไม่หยุด ตอนนี้นักหูน้ำตา แต่คนนี้เบอร์อะไรนี่คนนี้อะไรของมึงเนี่ย แต่อันเนี้ยแบบว่า โอ้หล่อมากตีนจิกมาก ไม่ประเด็นคือพี่พูดไม่พูดสักทีไง
น่ากลัวมาก แล้วหน้าแบบอะจบแล้วเหรอ น่าจะนานกว่านี้ หน้าแบบจบแล้วเหรอ อ้าวแค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ แล้วหน้าพี่มูลคือพอแล้วพอแล้ว พูดรู้สึกไงไงมาเร็วมาเร็วเจ๊ดาวรู้สึกไงเจ๊ดาว เจ๊ดาวชอบ มีขนนะ เจ๊ มัน มึงก็มีไม่ใช่วะ อะไรเนี่ย หมายถึงใครมีขนว่านๆหรือว่าเคน ใน ย่า คลิปเท้าจักรจี้ จักรจี รู้สึกจักรจี้ โทรหาเจ๊ดาวหน่อยเจ๊ดาวรู้สึกยังไงเจ๊ดาวเจ๊ดาวทางบ้านอยู่ลอนดอนนะเนี่ยอยู่ลอนดอนนะ จักรจีก็เป็นการสร้างแล้วเนี่ย จักรจี้เสร็จตั้งแต่คิดแล้วเรียบร้อย เนี่ย เอาไหนมาพิธีกรทิ้งท้ายเลยผมครูเลยไปสอนเดิฟดับ อุ้ยตื่นเต้นน่ะแพงมากนะ ตาย เลิฟซีอ่ะ วัวตายควายล้ม ครูเกรินไว้แบบโคตรจะแพงอ่ะน้อง คิดไหมว่าจะโดนตัวเองเซอร์ไพรส์ ลืมเรื่องนั้นไปโฟกัสอันอื่นดีกว่า ไม่สวยมากเลยน้อง เดี๋ยวเราจะย้ำให้ดู ขนมอาหารอร่อย ข บร อบ รยากาศ คุณ ดี ดาต้าของดี นางฟ้า แต่คุณครูเสพทีด้วย แต่คุณครูเสร็จที ที ดอก ไม่ถีได้ไงพวกมึง3-4 คนเนี่ยโอ้ยยัดภาพกันเหนื่อยเลย โดนแล้วล่ะคุณครู กว่าคุณครูจะค่อยๆเลือกภาพใช่ไหม หน้าเต็งเก่าเป็นไงล่ะ SBD My Angel เห็นไหมสอตูนซอสโฟเอฟ ยังกินฟินอยู่ นี่คำว่าอะไร คุณครูชี้ดี ซอสเลิฟซอส อย่าจิ้มนะ มือจิ้ม อย่า ดี จิ้มนะ ๆ อย่าจิ้มนะ นี่คือคุณครูสอนอะไรทำที่เท ใช่ เจ๊ดาว เจ๊ดาวไหนเจ๊ดาวรู้สึกไงเจ๊ดาว เจ๊ดาวหน้ามืดเลย เจ๊ดาวน้ำลายไหลเลย คือแบบว่าแม่ให้จุ๊บชักน้อยไปอ่ะ แม่ให้จุ๊บมาน้อยไปอะไรนะ ไม่เบาจัง มันโคเกะขนาดนี้เลยแหละ อยากโดนลุม อะไรของมึงเนี่ย อยากโดนลุมค่ะแม่ดูมัน คืออันนี้คือทีมงานใหม่ใช่ไหมลูกจะได้แบบว่า บินกลับมาจากลอนดอนเลย จัดกล้อง ลูกจะได้อะไรนะ ทีมงานเราเป็นงานใหม่ เดินอยู่ในเนี้ยครบ แต่โรงเรียนเราว่าจะมาทำบ้าน ไม่ได้ยินเลยอ่ะ เบามาก ส่วนแกมาเอง พี่เคนย่า เบามากเลยอ่ะ วันๆก็คืออยู่24 ว่าน ชั่ว มา โม ทุ ง กวัน เปิดกล้องไม่ได้เหรอ ส่วนพี่ภูมินั้น อ๋อ ไม่ได้ยินเสียงเลยอะเสียงมันแค่นี้เองเหรอ พี่ปูนตัวหิวอยู่ อ๋อ ไหนฟังทานสเลดจากมันนี่มันจะพูดอะไร เอาอะไรจะฝากอะไรทิ้งท้ายแล้วเดี๋ยวครูปิดละเดี๋ยวเด็กๆก็คือเหลืองแดง ละสายตาไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ ที่จะทำแล้ว อะไรจะพูดอะไรเอาเร็ว แม่ได้ชีวิตแบบนี้เพราะว่าหันหัวมาทางนี้เลย หันหัวมาทาง ชีวิตพี่เคนย่าเลยเหรอที่ได้ชีวิต เขาชอบของเขามึงนี่ อยู่ลอนดอนไม่โอ ตรงจริตเลย คือที่ได้ของขวัญพี่เคนย่าเลยเหรอเพราะว่าชีวิตหันหัวมาทางปัญญา แม่นะก็ขอบดีใจที่ได้มาเจอยังไงนะทีมงานซอสใหม่ ทีมงานบอสเวอร์ชั่นใหม่ไงเนี่ยเขารออัปเกรดแล้ว ดาต้าของดี เดี๋ยวให้มาช่วยจัดไฟ I love you ทิ้งท้ายไหมลูกไปแล้วคุณครูจะปิดแล้ว ก็ได้ชีวิตแบบนี้เนาะก็ อ่ะ ตรงมาที่ปัญญากระจ่างไม่มีชีวิตแบบนี้ ดีแบบนี้ ปัญญากระจ่างชั้นไพศาลแล้วก็มีแต่นางฟ้าที่เลือกของขวัญให้ตัวเองเท่านั้นที่ได้มาเจอพื้นที่อย่างนี้ก็ขอบคุณที่แม่อยู่พื้นที่อยู่ตรงนี้เสมอแล้วก็ น้ำตาจะไหลแล้วตอนเนี้ย ทุกวันนะ ต้องดูภาพไปด้วยแล้ว ขอบคุณชีวิตทุกวันที่ ทำหน้าไม่ได้แล้ว ชอบนะกูชอบจริง ชอบจริงเด็ มันงดงามยิ่งขึ้นไปแต่แม่ชีวิตดีมากแบบดีแบบดีอ่ะแล้วก็เสกสร้างได้ตามที่ใจปรารถนา แล้วก็ลูกปักธงมาที่ปัญญาเสมอ I love you นะแม่นะ โอเค เย่ดักลูกน่าจะจุ๊บนานกว่านี้ ดักแม่ พี่ดา ขอบจ้าเย่ปรบมือ เอ๊ น่าจะจุ๊บนานกว่านี้น้องบอกขอสโลว์ไว้เลย ขอให้เขาจัดให้เขาทิ้งท้ายนิดนึง เพราะว่ามันเกิดใหม่ของทุกคนเลยเนี่ยเขาซ้อมกันมานะเนี่ย เขาแบบต้องนี่ ธรรมดาจุ๊บนานๆเลยจุ๊บนานๆจุ๊บ อุ้ยเดี๋ยวไม่ผ่านอะไรแบบนี้ กูเจอ ดอกไม้ค่าสวยมาก
พูนดีกว่าพูนว่านไงว่านเนี่ยจุ๊บขาเลยโอ้โหของว่านนี่ถี่สุดเลยไม่เห็นหน้าเลยเนี่ยดูดิโอ้โห ดูหน้าว่านดิหน้าแบบจิ้วบุ๋อ่ะ เออตลกอ่ะโอเคเย่ทิ้งท้ายแล้วแล้วจ้าเป็นไงไหนผู้ชมท่านผู้ชมเป็นไงรู้สึกยังไง โชคดี สุดไปแก้วที่สุด รอดตัวไป มันได้ไม่ประเด็นก็คือน้องเพิ่งมานั่นแหละก็เลยทำไม่ทานไม่ได้เกี่ยวกับอะไรหรอกทำไม่ทานไงมาจากแอฟริกาคิดดูแล้วกันเตรียมการล่วงหน้านะครับเนี่ย ประเทศในฝันของเราแล้วด้วย ชอบไหมเด็กๆชอบไหมใครชอบฝากแชร์ด้วยนะเดี๋ยวจะมีอย่างนี้มาให้อีกพิธีกรมาแล้วคุณครูจะเริ่มแล้ว ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเต็มอิ่มกันกับทุกคนเลยเนาะนางฟ้าก็ได้เกิดใหม่กันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ พูน เป็น มา ประสบการณ์ครั้งแรกของทุกคนเลยที่ได้มา ไปวาง เรียนสดนะคะ ก็ถือได้ว่าวันนี้ทุกคนเปิดรับแบบสุดๆนะคะเพราะว่าเพชรออกรัวๆเพชรคุณครูก็ออกรัวๆในการแบบเหมือน private coaching อ่ะเป็นว่าสิ่งนี้มันอัปเกรดไปมากกว่าคลาสปกติก็ตรงที่ว่า1ก็คือได้เวิร์กช็อป2ก็คือได้2คลาสในการมาเรียนสดครั้งนี้และอย่างที่3ก็คือได้ private coaching ด้วยและอย่างที่4ก็คือคุณจำโมเมนต์สวัสดีได้แล้วคือเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตอ่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะไออันเรื่องของการ private coaching มันเป็นอะไรที่คือถ้าสมมติว่าให้คำแนะนำผิดไปนิดนึงอ่ะคือเขาก็จะไปผิดรูคนละรูเลยเพราะว่าเราเคยได้รับการปรึกษาหรือว่าการที่ได้รับคำสอนแบบทางที่ไม่ใช่อ่ะมาหนามากๆแล้วแล้วมันก็ทำให้ไปผิดรูมาตลอดวันนี้ก็ได้โชว์เลยต้องบอกว่าประสบการณ์แบบนี้มันต้องมาฟินเองจริงๆเนาะเพราะว่าจริงๆแบบไลฟ์หน้าเพจมันเอามาแค่ส่วนเดียวเท่านั้นแล้วก็ในคลาสอ่ะออนไลน์ก็ถือว่าโอเคเราอาจจะมีการไลฟ์ก็จริงแต่ว่าบรรยากาศสดอ่ะมันอัพเกรดยิ่งกว่าเสมอ และพี่ขออีกข้อหนึ่งก็คือทุกคนได้เป็นมาเลยตอนนี้ นี่คือประเด็นนี่คือคีย์หลักที่แบบได้มาเจอตัวสดๆเลยก็ได้เป็นเลยตอนนี้ เป็นเลยแล้วทุกคนได้รับคำตอบเลย ได้รับคำตอบเลยว่าเป็นแบบว่ามีแบบนี้มานานแล้วได้รับมานานแล้วแล้วก็มาเข้าใจตรงประเด็นจริงๆว่าทำไมถึงเป็นคำนี้ออกมาว่าได้รับมานานแล้วได้มานานแล้วลูกได้มานานแล้ว เพราะว่าหลายๆ กระ คน จ่าง หมายถึงคนกางเกงมวย สีชมพู หมายถึงว่าพี่เคนย่าเนี่ย กระจ่าง เดี๋ยวแล้ว ได้เหมือนกัน ก็คือหมายความว่าข้าก็สร้างมา อันนี้โดดร่มลงแล้วเราก็ไหล เราตั้งร่วมกัน ต่อแล้วก็ต้องเอนจอยต่อ ไม่รู้เป็น ว่า ไม่รู้ตัว ว่าอาจจะตั้งเยอะหน่อย แต่ว่าผู้อยากโดดลงไปอีกรอบนะ คุณวาสนาสูงนะเรา แต่ละคน เด็กๆอยากทิ้งท้ายหน่อยไหมอยากมาสดอยากมาสดอยากมาสดมีโปรไหม ทีละคนเลย มาเลยค่ะ แล้วเดี๋ยว มาเลยค่ะ ก็อะไรเนี่ยมาเลยค่ะ บอกพี่เคนย่าหรืออะไรคะ รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง มาเรียนสดเลย นอกจาก 4-5 อย่างที่น้องลินบอกเมื่อกี้แล้วอ่ะคุณครูยังแบบดูให้ด้วยว่า เอ้ยเราควรจะเรียนอะไรต่อ แล้วก็มีโปรพิเศษในการที่จะให้เรียนคอร์สนั้นๆต่อด้วยนะ จริง สเปเชียลสำหรับคนตัดสินใจเนาะ อ้าวแม่อีกทิ้งท้ายเพื่อนๆหน่อย ครูให้โปรแล้ว อะไรก็ได้ ว่าให้โตแล้วแหละ กูจะไปสอนแล้ว ครูต้องให้โปรแล้วแหละ เพราะว่าก็คืออยากให้ทุกคนมา โอ้อะไรคะเลย สมาธิจูน ซอสโอเค วันนี้สมาธิคุณซอสจาก 70,000 กว่าบาท วันนี้ให้โปรท้าย 54,440 ราคาดีมาก ภายในเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นบทย่อยนะจาก 20,000 กว่าวันนี้ให้โปรท้ายจำไม่ได้ 14,990 9ให้เฉพาะคนที่พิมพ์ CF ภายในเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นเนาะ14อะไรวะไปแล้วตอนนี้ อันนี้ขออะไรนะ เตรียม คะ คิด อะไร ตัว นะ เองนี่แหละโอ้ย สมาธิ โอ้สมาธิไม่ใช่1 เท่าไหร่ 4บทย่อยใช่ไหม บทย่อย บทย่อยคือ5 4 4 4 อ๋อบทย่อย บทย่อย5 4โอ้โหลดถ้าลดไปถึง1,400ไม่ได้ 5,440 4 แล้วถ้ามาสดลาคุณครูยังเปิดรับอยู่ใช่ไหมถ้า ลูก มา ดอกเลย มาสดเนาะสำหรับไลฟ์วันนี้แล้วกันเพราะว่าถือว่าเป็นวันเกิดใหม่ของทุกๆคน แล้วก็ไปเรียนคลาสที่คุณครูอัปเดตเรื่อยๆเนาะ เออ เหมือนแบบว่า ตาม ได้ เก็บ มาเรียนคลาสบวกคลาสที่คุณครูจะสอนสด ในปัจจุบันอะไรเงี้ย
ก็คือมีโอกาสได้แบบมาลงสมาธิ ทบทวน สอน ด้วย เวิร์กช็อปด้วยครูดูท่าให้อะไรอย่างเงี้ย ตรงจุดที่สุด เท่าไหร่คะให้เท่าไหร่น้อง ให้เลยอย่างล่าสุดก็คือ8888เนาะ อ๋อ เดี๋ยวให้3นางฟ้าแล้วกันที่แบบว่าวันนี้มาเวิร์กช็อปจริงให้ราคาสำหรับนางฟ้าหน้าใหม่ที่ตัดสินใจมานะ 3 ล้าน 5 3 ล้าน 3.5M อัปเปอร์ให้เฉพาะภายในเที่ยงคืนวันนี้นะคนจะมารอบโซน3 ล้าน ถ้าเกิดว่าเลยนี่อดนะอด ไม่ใช่บาทนะ US ดอลลา ดอลลาร์ ร์ ดงนะดง ให้ ว่าดง บาทนะ อัปเปอร์มือหน่อย เอ๊ะ ได้เลยไหมทุกคนได้ ราคานี้แหละ ทุกคนแบบ 3 ล้าน 5ไป เดี๋ยวเราเรียนก่อนแล้วเดี๋ยวมีได้คุยกันอีกนะ เป็นไงรู้สึกยังไงชอบไหม ชอบมากค่ะ โอ้โห ฟิน ห ไหม อมมากฟินมาก คิดไหมว่ามันมีด้วยเหรอสดแบบนี้ ไม่คิด แปลกตั้งแต่คุณครูยังทีมงานยังทุกอย่าง กี่เบอร์ อะไรคะกี่เบอร์ กี่เบอร์โดนไปกี่ดอก โอ้ย นับกันไหมอ่ะ โอ้ย นับเลยไม่รู้ว่า อยาก เกิน รู้ได้ ห้า อะไรบ้าง เกินห้า ได้อะไรบ้าง ได้ทุกอย่างที่อยากได้ โอ้ยฟินไหม จบตรงนี้ที่เธอ ไหนได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง ได้จูน ได้ตัวเองที่ใหญ่ ปิติยินดี อ่ะ ได้จูนซอสท่อตรง นี่ ตรงแก่นตรงประเด็นแล้วก็เราก็ประหยั ได้ ด ออก ยา ได้ออกจากฟิตเนสเลิกทำเดอร์มิไนเซอร์ ฟิตเน แล้ว สมา3 ชาติ เชลเราตอนนี้ แต่วันนี้ก็คือไปฟิตซ้อนแล้วซ้อนฟิตแล้วซ้อมจัดโยนดัมเบลเลย หายเลยไม่ ไป ได้ ไปสาย ดีไหมได้ไม่รู้ ดี ดีกว่านั่งผิดจุดนะทั้งชาตินะ งงไปเรื่อย มีซิกแพคไปก็เท่านั้น นะเอาปรบมือหน่อยต่อ เย้ไปบายบาย แชร์ไปรัวๆเลยจ้า เฮ้อ่ะทิ้งท้ายประโยค ได้ เอ้ยเราคุยกันว่าอะไรสมาธิเลยนะ ดูจอตลอด อ๋อจูซอตลอดไป พร้อมกันนะ3 4 จู จูน ตลอดไป